กะหล่ำปีม่วงแอปเปิ้ลเขียวครึ่งลูกแอปเปิ้ลแดงครึ่งลูกมะเขือเทศ6 ลูกใบสะระแหน่หรือใบมิ้นท์5 ถึง 6 ยอดหน่อไม้ฝรั่ง5 ก้านพาสลีย์เล็กน้อยซินนามอน1 ช้อนชาเทาใบทามเล็กน้อยใบโรสแมรี่ออนแพลนโปรตีนจากถั่วเหลือง1 ช้อนโยเกิร์ต1 ถ้วยโยเกิร์ตรสจืดรสธรรมชาติได้ยิ่งดีเมนูนี้จะเป็นเมนูฟื้นฟูเซลล์นะคะช่วยปรับเซลล์ในร่างกายให้แข็งแรงยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วยลืมไปใบสลัด5 ใบผักสลัดนะคะ5 ใบหั่นลงไปน้ำประมาณ500 ซีซี